เฮ้ยทุกคนรู้อย่างถ้ามาเกาะสมุยแล้วมีเวลาแค่ครึ่งวันมันยังมีทริปทะเลที่โคตรคุ้มเลยนะยกให้ที่นี่เลยเกาะแตนเกาะมะสุมออกจากฝั่งเพียงแค่แป๊บเดียวเองน้ำทะเลใสจริงแล้วไฮไลท์รู้ไหมมีหมูทะเลด้วยเว้ยตัวจริงน่ารักมากถ่ายรูปเพลินลืมเวลาไปเลยทั้งทริปใช้เวลาแค่ประมาณ4 ชั่วโมงแต่ฟินเหมือนได้ไปเที่ยวทั้งวันไม่เหนื่อยไม่รีบชิลสุดที่ชอบมากเลยก็คือเรือเขาเป็นแบบไพรเวทไม่ปนใครอยากออกเช้าออกบ่ายออกค่ำได้ตามใจเลยสรุปคือครึ่งวันแต่ฟินเกินเรื่องใครมาสมุยแล้วถ้าไม่มาเกาะนี้ถือว่าพลาดมากสำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากเพจสมุยทัวร์บายโซนดีไปด้วยนะครับถ้าคุณกำลังมองหาที่เที่ยวแบบวันเดย์ทริปที่เกาะสมุยแนะนำเลยครับเพจสมุยทัวร์บายโซนดี